ผมวิชัยเนาะจากบริษัทเอเชียลวดตะข่ายนะครับ NLR 4 ล้อใหญ่คือเป็นรถที่ใช้สามารถวิ่งได้ทั่วแล้วก็ติดเวลาก็ไม่ติดความแข็งแรงอะไรก็โอเคดีมากรู้สึกจะ3หรือมั้ง4 คันละ4 คันก็เยี่ยมใช้ได้เลย ไม่เคยขาดตอนครับผม ก็ไม่แน่นะบางทีก็เข้าที่ศูนย์อีสุเลยวิภาตีเพชรเลย แล้วบางทีก็ที่สุวินทวงศ์คิงยนต์ก็โอเคดีฮะใช้ได้บริการใช้ได้ งานบริการนี่สะดวกไวโปร่งใสคุ้มค่ามาก